สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระปุกพลาสติกนะครับผมที่ไม่ได้ใช้แล้วเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับผมเป็นกระปุกน้ำพริกนะครับขนาดเล็กแล้วนี้เราจะมาทำเป็นลักษณะของที่เก็บของกันนะครับโอเคก็ติดตามชมกันนะครับจากกระปุกพลาสติกครับ